สิ่งที่หมอได้รับก็คือหมอไม่เคยได้กอดหมอไม่เคยได้กอดคุณแม่เลยหมอก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยหมอได้รับเป็นลูกดีเด่นตอนมัธยมหนึ่งหมอเขียนจดหมายบอกคุณแม่ที่หน้าประตูเพราะว่าเวลาเราตื่นคือคุณแม่เขาออกไปตลาดแล้วเราแปะไว้ที่ข้างประตูแล้วบอกเขาว่าวันนี้เราอยากให้แม่ไปงานเราอยากให้แม่ไปงานที่เราได้รับคุณแม่ดีเด่นคือเราเขียนบอกว่าเราขอให้แม่เราไปปกติเราตื่นนอนเนี่ยเราจะไม่เห็นแม่เราแล้วเราบอกแม่ว่าแม่ได้รับแม่ดีเด่นแม่ต้องไปรับรางวัลกับเราเขียนไว้ติดไว้ที่หน้าประตูเราติดไปหน้าประตูเราไม่คิดว่าวันนั้นแม่จะไปเป็นแม่ดีเด่นให้เราเพราะแม่ยุ่งแม่ทำงานขายของกลับมาเที่ยงวันแม่มาสะกิดเราตอนเที่ยงคืนน่ะเราหลับไปแล้วแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปงานแม่ดีเด่นนะหมอสลืมสลือขึ้นมาแล้วหมอก็ดีใจแล้วหมอก็หลับต่อเลยแม่จำได้ไหมความรู้สึกก็เลยทุกวันเนี้ยพอเรามีลูกเรารู้แล้วว่าเราทำไปเพื่อลูกเพื่อครอบครัวจริงๆเรารู้ว่าเราไม่มีเวลาเราเป็นหมอแต่เราไม่เคยได้ดูพ่อกับแม่เราเลยอยากได้เวลาตรงนี้กลับมาจริงๆเราคิดว่าเครือข่ายมันให้คำตอบเราแล้วมันต้องเป็นเอเจลอะค่ะเราเป็นแม่ที่สมบูรณ์ตอนที่เรามีลูกแล้วเราก็เป็นหมอเด็กที่สมบูรณ์ตอนที่เรามีลูกเรารู้ว่าพ่อแม่เวลาลูกเจ็บป่วยเรารู้สึกยังไงเรารู้แล้วว่าแม่ทำไปเพราะว่าไม่หวังอะไรตอบแทนจริงๆเราอยากได้เวลากลับมาดูลูกเราทดแทนตอนเด็กๆที่แม่เราดูแลเราแต่เขาไม่มีเวลาเขาเป็นแม่ค้าเขานอนเราตื่นเขาตื่นเรานอนเราอยากได้ตรงนั้นกลับมาจริงๆมันเป็นภาพในอดีตที่ติดใจหมอมาตลอดทำให้หมอรู้สึกว่าที่หมอต้องลุยทำเรามีเป้าหมายชัดเจนคือเราทำเพื่อลูกและครอบครัวจริงๆค่ะแล้วก็ขอประกาศเป้าหมายของตัวเองนะคะสิ้นปีนี้ New Senior Director ต้องเป็นดร.นุจรินทร์ สิริพงษ์แน่นอนค่ะ